ไปแล้วเฟซอ่ะมันเป็นเฟซเก่าอ่ะแล้วจำรหัสไม่ได้แล้วจะลบกันทำไงอ่ะ ต้องเข้าให้ได้ยาย นะ ต้องเข้าให้ได้ถึงลบได้ แล้วลบไม่ได้เข้าไม่ได้อ่ะ ต้องไปแจ้งพวกแบบว่าเป็นเฟซปลอมแปลงอะยายแต่มันจะหายไปเองเดี๋ยวมันจะหายไปเองยาย แล้ว